สวัสดีครับคลิปนี้ก็มาต่อกันเกี่ยวกับเรื่อง Workflow โดย N8N นะครับผมใช้ Mac Mini M4 แล้วก็ติดตั้ง OpenClaw แล้วให้ OpenClaw ติดตั้งตัวที่เป็น Workflow N8N ให้อัตโนมัตินะครับก็คือใช้ AI ติดตั้งให้นั่นแหละก็สามารถที่จะสั่งงานผ่าน Telegram ได้เลยนะครับ Telegram บน Mac Mini ก็ได้ตัวนี้ผมก็ล็อกอินบน Mac Mini นะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ Telegram Account เดียวกันบน Windows ก็ได้ตัวนี้เป็นภายนอกนะอย่างที่เห็นผมรีโมทไปยัง Mac Mini นะครับผมลากจากอีกจอหนึ่งมายังหน้าจอนี้เพื่ออัดคลิปก็จะเห็นว่าผมมีการสั่งงานไปเยอะมากนะครับสั่งตั้งแต่ให้ติดตั้งส่วนประกอบติดตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์ติดตั้ง Workflow N8N ถ้าเกิดว่าติดตั้งไม่ได้ก็บอกเขาไปว่าให้แก้ให้ด้วยให้ลดเวอร์ชันของ OpenClaw ลงของ Node.js ลงอะไรพวกเนี้ยได้หมดเลยก็คือเราสั่งผ่านน้องแม็กนะครับก็จะมีน้องแม็กกับน้องกุ้งที่ผมใช้อยู่นะครับน้องแม็กสามารถทำให้ได้หมดเลยสามารถที่จะล็อกอินอีเมลใช้งานตัวแอปต่างๆติดตั้งโปรแกรมบน Mac mini ได้ทุกสิ่งอย่างเลยนะครับขอแค่ให้สิทธิ์เขาก็พอนะครับ อย่างของผมก็ให้สิทธิ์เป็นแอดมินนะแต่ผมมีหลายแอคเคาท์ไม่อยากให้เข้าถึงแอคเคาท์หลักของผมก็ล็อกอินให้เฉพาะบางอย่างนะครับสร้างแอคเคาท์เพิ่มนะหลังจากที่ผมคุยกับเขาบ่อยๆเนี่ยก็เริ่มที่จะเข้าใจการทำงานนะครับถัดจากนั้นผมก็อยากจะให้เขาสร้าง Workflow ด้านหลังอย่างที่เห็นเนี่ยเพื่อที่จะสร้างวิดีโอตามตัวอย่างที่เห็นกันเยอะๆที่อยู่ในช่องยูทูบอยู่ใน TikTok นะครับ ผมก็พยายามให้เขาสร้าง Workflow ให้เขียนพร้อมเข้าไปยาวๆอธิบายนะครับเป็นการสร้าง Workflow แล้วก็ไปเช็คหัวข้อที่มาแรงในหน้า Google ว่าเขาคุยเรื่องอะไรกันเป็นท็อป10นะครับท็อป10 Topic หัวข้อเด่นๆก็เลือกหัวข้อมาเขาก็จะพยายามคัดกรองออกมานะครับแล้วก็มาเขียนสคริปต์การเขียนสคริปต์ก็ใช้ AI ตัวหนึ่งนะครับเขาก็จะเลือกมาให้จริงๆตรงเนี้ยเราสามารถแก้ไขเองได้นะ แล้วก็เรียงสคริปต์เขาก็จัดการให้เองนะครับตัวนี้ผมยังไม่ได้ปรับเพิ่มจริงๆเขาก็ดูเหมือนปรับได้เรื่อยๆนะครับสามารถทำให้ฉลาดกว่านี้ได้โดยเราสั่งบอทให้ทำให้จริงๆบางทีเราต้องสร้างความสลับซับซ้อนมากขึ้นอันนี้ผมยังเป็นแบบเบสิกอยู่นะแล้วก็สร้างวิดีโอนะครับวิดีโอที่ออกมาก็จะเป็นก้อมแก้มนิดนึงนะครับพอเสร็จสิ้นก็เอาไปวางไว้ที่เดสก์ท็อปตอนเนี้ยผมก็ มีวิดีโอชุดหนึ่งแล้วอย่างที่เห็นตรงนี้อยู่ในนี้นะครับ N8N แล้วก็วิดีโอตัวนี้ก็จะมีตัวที่เริ่มทดสอบเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับมีการเลือกเสียงมีการเลือกตัวหนังสือที่เป็นฟอนต์แล้วก็เป็นซับไตเติลนะครับอย่างที่เห็นตรงนี้ผมก็มีการทดสอบรันใช้งานนะครับตัวนี้ใช้เสียงนิวัต อ่าก็ออกมาเป็นแบบนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่เลยนะยังไม่สมบูรณ์นะครับยังไม่มีภาพเนี่ยครับเสียงก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าเรื่องฟอนต์เรื่องอะไรยังไม่สมบูรณ์นะครับจริงๆมันต้องมีการปรับปรุงเวอร์ชันไปเรื่อยๆตอนเนี้ยก็เอามาให้ดูว่ามีทางเป็นไปได้ง่ายๆก็คือใช้เอไอเขียนให้นะครับผมก็ไปโหลด Workflow ของชาวบ้านที่เขาแชร์ไว้มา edit ใช้งานแต่ว่ายังไม่ได้ edit นะเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างไปด้วยกันนะครับ ผมโหลดตัวอย่างมาตัวอย่างที่เขาแชร์ไว้ให้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะมีตัวอย่างที่ค่อนข้างดูเยอะตัวเนี้ยทางฝรั่งเขาทำเอาไว้นะสามารถที่จะใช้งานพวกเนี้ยมาปรับปรุงให้เข้ากับสเต็ปแล้วก็ API ของ AI ที่เรามีเราต้องซื้อนะประเด็นที่อยากจะมาแชร์ตรงเนี้ยมันไม่ได้ง่ายนะครับอยากให้ทุกท่านถ้าเกิดว่ากำลังจะสร้างวิดีโออัตโนมัติเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่า จุดที่ผมสังเกตได้ก็คือถ้าเกิดว่าคุณจะเริ่มทำช่องยูทูบใหม่เนี่ยการมา gen วิดีโอแบบเนี้ยมันค่อนข้างใช้เงินเยอะตอนแรกนะกว่าคุณจะ viral กว่าจะมีคนติดตามเยอะเนี่ยอาจจะหมดเงินไปเยอะพอสมควรอันนี้คือแชร์ให้เห็นเลยนะไม่ได้ง่ายคุณไปโรงเรียนเนี่ยเรียนจบมากว่าคุณจะสามารถที่จะทำช่องยูทูบให้มีคนติดตามได้เนี่ยมันต้องน่าเชื่อถือมันต้องเป็นหัวข้อสำคัญพอสมควรนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตัดสินใจว่า จะลงทุนดีไหมคุณจะต้อง Subscription หมดเลยนะตัวที่เป็น OpenAI นะครับไม่ว่าจะเป็น Eleven Lab
นะครับที่เอาไว้แปลงเสียงนะ Text to Speech นะครับแล้วก็อื่นๆนะแล้วก็วิดีโอด้วยหัวข้อด้วยเนี่ยตรงนี้ AI ทั้งหมดเลยนะครับคุณจะต้องพิจารณาเรื่องพวกนี้ด้วยว่าจะต้องลงทุนเท่าไหร่พอไหมถ้าเกิดว่าคนที่มีช่องยูทูบแล้วมีคนติดตามเยอะๆหรือจะเป็น TikTok หรือเฟซบุ๊กก็ได้แล้วเขาไปทำคลิป Automation เขาก็สามารถที่จะมีคนดูเยอะได้ถ้ามีคนติดตามเยอะอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตที่ผมอยากจะมาแชร์นะจริงๆแล้วการลงทุนพวกเนี้ยมันก็ใช้เงินพอสมควรแหละแต่ก็ต้องดูความเหมาะสมว่าคุณจะไปแนวไหนนะครับอย่างของผมเนี่ยผมซื้อ Mac Mini M4 มาก็กำลังเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับก็ใช้ workflow ในการทำงานพวกนี้อีกหน่อยก็จะเพิ่มจำนวน workflow มากขึ้นเพื่อให้สามารถประยุกต์ใช้ได้ประโยชน์นะครับจุดหนึ่งก็คือเราเริ่มเรียนรู้ก็คิดว่าได้ประโยชน์พอสมควรแล้วนะครับเราสั่งบอทได้เราถามบอทได้แต่อย่าลืมนะว่าการให้บอททำงานเนี่ย OpenClaw เองก็แล้วแต่ก็จำเป็นจะต้องมีโทเค็นด้วยนะอย่างของผมเนี่ยผมใช้ AI โมเดลที่อยู่บน Open Router อันเนี้ยที่แน่ๆก็ต้องมีการ Subscription แล้วก็มีการเอา API Key พวกเนี้ยมากรอกใช้งานนะครับซึ่งเราจะต้องมีการเติมเครดิตมีการเสียเงินอยู่แล้วนะอย่างของผมเนี่ยผมเติมไป10เหรียญตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ6.8นะครับใช้ AI จีนก็ถือว่าประหยัดกว่า AI ฝั่งฝรั่งอยู่แล้วนะครับอย่างที่เห็นอันนี้ก็เป็นทางเลือกเป็นไอเดียของทุกๆท่านนะอย่างของผมเนี่ยผมใช้งาน N8N มาระยะหนึ่งก็พอจะเห็นโครงสร้างคร่าวๆผมก็มีการสร้างตัวที่เป็นรายงาน Open Router Credit อันนี้ก็ให้บอทเขียนให้นะครับแล้วก็โชว์สถานะของ Mac mini อันนี้ก็บอทเขียนออกมานะครับแล้วก็ในส่วนของการรายงานข่าวประจำวันอันนี้ก็บอทเขียนให้สังเกตดูมันจะเป็นเบสิกพอสมควรถ้าคุณต้องการให้ Workflow ของคุณดูเลิศแล้วดูโปรคุณก็จะต้องเขียนพร้อมให้มันละเอียดแล้วก็บอกว่าจะประกอบไปด้วยโนดอะไรบ้างเอาข้อมูลจากไหนมาทำเรื่องอะไรแล้วก็จัดลำดับให้เขาด้วยนะครับแนะนำว่าเขียน Workflow ให้เขาดีกว่าเขียนพร้อมให้เขาชัดๆดีกว่าการเขียน Workflow โดย AI จะได้สมบูรณ์แบบนะครับอย่างของผมก็เพิ่งเริ่มต้นนะเอาไอเดียมาโชว์นะครับท่านใดที่จะลองก็ลองดูว่าการสร้าง Workflow ของคุณเนี่ยมันคุ้มค่าไหมหรือตั้งใจอยากเรียนรู้เหมือนผมก็ลงทุนได้เลยนะครับจะเป็นคอมพิวเตอร์ PC หรือจะเป็น Mac mini นะครับที่ผมลงทุน Mac mini เพราะว่าตัว RAM เนี่ยมันเป็น Unify นะครับสามารถที่จะเอา RAM ของเครื่องเนี่ยไปแปลงเป็น RAM ของการ์ดจอใช้งานได้ในยามจำเป็นนะสลับไปสลับมาได้นะครับซึ่งเครื่อง PC Windows มันทำไม่ได้ Windows คุณจะต้องซื้อการ์ดจอก็คือ RAM การ์ดจอให้แรงให้พอนะครับมันแยกกัน Memory ที่เป็นของตัวเครื่องอันนั้นก็คือ RAM Memory เฉพาะ CPU นะครับไม่เกี่ยวกันกับ RAM การ์ดจอนี่เป็นข้อจำกัดของตัว Windows ส่วนตัว Mac ไม่ว่าจะเป็น Mac mini MacBook Mac mini Pro หรือ Mac Studio ก็แล้วแต่เขาทำได้หมดเลยข้อดีของ Apple ก็คือเรื่องนี้นะครับ RAM มีเท่าไหร่เขาก็จะแชร์ไปแชร์มาใช้งานได้นะครับก็เน้น RAM เยอะไว้ก่อนจริงๆเนี่ยผมก็คิดว่าควรจะซื้อ RAM 48ดีกว่าผมซื้อมา24เนี่ยแอบรู้สึกว่ามันน้อยไปแต่ก็โอเคแหละลงทุนถูกกว่านะครับไม่งั้นก็จะขยับไปประมาณเกือบ 60,000อันนี้ก็เยอะเลยนะครับลงทุนเท่านี้เพื่อเรียนรู้แล้วก็เพื่อใช้งานเบื้องต้นอีกหน่อยค่อยขยับค่อยว่ากันนะครับก็เอาข้อมูลมาแชร์ให้ทุกท่านเผื่อจะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับแล้วก็เอา workflow N8N ที่ผมเขียนมาโชว์ให้ดูเป็นตัวอย่างเผื่อจะลองทำตามนี้นะครับก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ